อนาคตของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันอยู่ที่เราใส่ใจกับอดีตของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือประวัติศาสตร์ของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นเส้นชีวิตนะครับที่เลี้ยงดูทั้งนาทั้งเรือนนะครับทั้งการขนส่งแล้วก็วิถีการทำหากินของคนทั้งมวลทีนี้ในโลกสมัยใหม่เนี่ยการที่จะฟื้นสิ่งนั้นให้กลับขึ้นมาได้เนี่ยนอกจากการดูแลทางกายภาพจะสร้างเขื่อนก็ดีจะทำอะไรก็ดีเนี่ยจะต้องไม่ละเมิดความเป็นชีวิตของแม่น้ำเจ้าพระยา